มินจะไปเก็บสเต็มเซลล์ก็ฉีดแล้วขาก็จะไม่รู้สึกเลยปะคะ ไม่รู้สึกเฉพาะที่ค่ะ ถ้าขากระดิกไม่ได้คือให้บอกคุณหมอด้วย ฟื้นฟูปอดสมองจอประสาทตาเสื่อมข้อเข่าเสื่อมตับแข็งไตเสื่อมสมองเสื่อมปอดมีพังผืดแม่ก็ถึง120พอดีเลย ได้ใช้ตอน120แน่ๆออกมา เจอของคุณมิ้นอยู่ที่เจอของคุณแม่ มีแม่ไว้ป้นอยู่ประมาณ30-40 ปีข้างหน้ามันว่าโอเควันนี้นะคะมินจะไปเก็บสเต็มเซลล์ค่ะก็จะไม่ใช่มินคนเดียวนะมินจะพาแม่ไปเก็บสเต็มเซลล์ด้วยมารู้ไหมว่าสเต็มเซลล์คืออะไรมันคือเซลล์ที่ชื่อว่าสเต็มจริงๆแล้วสเต็มเซลล์มันคือสิ่งที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็สร้างอวัยวะใหม่ด้วยตาม้ามองไม่เห็นซ่อมได้สมองอัลไซเมอร์ซ่อมได้เส้นเลือดตีบซ่อมได้จริงอะแต่ได้แค่ไหนไม่รู้นะอันนี้คือไม่รู้ วิธีการเก็บสเต็มเซลล์คืออะไรรู้ไหมคะมาเคยได้ยินมาไหมเคยได้ยินว่าเลือดไปตียังไม่ถูกนี่2021เดี๋ยวนี้เขาจะเก็บจากเป็นไขมันหน้าท้องใช่คือมิ้นอ่านมาเพราะว่าไม่งั้นมิ้นก็จะไม่ไปแล้วเพราะมิ้นกลัวนี่คือเขากำลังพัฒนากันอยู่ก็เลยให้มาไปเก็บมาก่อนเผื่อมาจะได้อยู่กับมิ้นไปจนตราบนานชั่วกันละประวัติศาสตร์นี่คือรอยยิ้มแห่งความยินดีปีดามีแม่ไว้ป้นอยู่ประมาณ30-40 ปีข้างหน้ามันว่าโอเคนะโอ้ไปเอาไปแล้วเดี๋ยวคุณหมอลองนะสวัสดีครับผม เนี่ยอันนี้มาพบกับคุณหมอนะคะของเมดิสเดี๋ยวจะให้คุณหมอแนะนำตัวแล้วก็แนะนำว่าจริงๆเมดิสทำอะไรบ้างเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ผมคุณหมอวีรพลเขมรังสรรค์นะครับก็เป็นสูตินรีแพทย์นะครับเป็นผู้ดูแลนะครับเพาะเลี้ยงนะครับจัดเก็บสเต็มเซลล์นะครับณวันนี้ก็มีทั้งหมด11ประเทศแล้วที่เรามีการจัดเก็บนะครับเวลานึกถึงสเต็มเซลล์เนาะเราก็นึกถึงแบบเกี่ยวกับความสวยความงามล้วนๆแต่ไม่แน่ใจว่านอกจากความสวยความงามแล้วสเต็มเซลล์ทำอะไรได้อีกคือเซลล์ที่ชื่อสเต็มหรือเปล่า สเต็มเซลล์ย่อมาจากต้นกำเนิดประมาณนี้มันเป็นสเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของเซลล์ทั้งหมดในร่างกายของคนเราทุกส่วนในร่างกายมีสเต็มเซลล์หมดสเต็มเซลล์ของปอดตับหัวใจทุกส่วนมีสเต็มเซลล์หมดสเต็มเซลล์อยู่กับเราตั้งแต่เกิดสเต็มเซลล์สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับร่างกายเราทุกวันสามารถแบ่งตัวได้โดยไร้ขีดจำกัดสามารถพัฒนากายเป็นอวัยวะทุกอวัยวะได้หมดเลยในร่างกายของคนเรานะครับ อวัยวะได้เลยเหรอคะ ถูกต้องเลยใช่ คุณหมอลองดูมิ้นเลยค่ะคือสเต็มเซลล์สามารถช่วยอะไรมิ้นได้บ้างหลักๆแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์จะสามารถรักษาโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมหมด degenerative หมดข้อเข่าเสื่อมตับแข็งไตเสื่อมสมองเสื่อมปอดมีพังผืดเยอะอะไรเงี้ยครับอัลไซเมอร์ได้ไหมคะถูกต้องเลย ย้ายมาที่คุณแม่บ้างได้ไหมคะดูคุณแม่มาลุกขึ้นยืนเร็วเพื่อคุณหมอดูว่าเป็นสิ่งดี ข้อเข่าหน่อยแม่อายุขนาดนี้ยังไงคุณแม่ก็ยังจะมีความเสื่อมเป็นปกติอย่างเงี้ยครับผมแต่เราสามารถที่จะฟื้นฟูไม่ให้เราเสื่อมไปมากกว่านี้ทำได้โดยที่กระตุ้นให้สเต็มเซลล์ในร่างกายคุณแม่เพิ่มปริมาณมากขึ้นก็คือจริงๆสเต็มเซลล์มันมีหน้าที่ในการสร้าง ถูกต้องเลยซ่อมได้ไหมคะถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นก็คือถูกต้องเช่นเดียวกันสเต็มเซลล์ไม่สามารถฆ่าใครได้เลยทำลายใครก็ไม่ได้วันนี้มีปัญหาของลำไส้อุดตันสเต็มเซลล์ช่วยไม่ได้มะเร็งก็ช่วยไม่ได้แต่สเต็มเซลล์สามารถฟื้นฟูปอดได้ฟื้นฟูสมองได้จอประสาทตาเสื่อมข้อเข่าเสื่อมโรคที่เกี่ยวกับโรคพุ่มพวงสะเก็ดเงินรูมาตอยด์ที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันตัวเองไวกว่าปกติใช้สเต็มเซลล์ได้ผลดีทุกอย่างมีงานวิจัยรองรับหมดเลยแสดงว่าตอนนี้คุณหมอพูดเรื่องงานวิจัยเยอะมากคือตอนนี้จริงๆสเต็มเซลล์ยังไม่ได้เอามาใช้แบบว่าเป็นแพ็กเกจในโรงพยาบาลเลยนะถูกต้องอยู่ในแบบขั้นตอนการวิจัยถูกต้องเราจะเก็บให้ถึง60ปีวันนี้แม่ประมาณสัก60แม่ก็ถึง120พอดีเลยได้ใช้ตอน120แน่ๆออกมาแต่ข้อโดดเด่นก็คือว่าถ้าแม่ตอน100ปีจะใช้แม่ใช้สเต็มเซลล์ตอนอายุ60ปีเสมอแม่จะใช้กี่ครั้งก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วแต่ข้อบ่งชี้ในทางการแพทย์เลยเราสามารถเก็บได้ทุกคนในอนาคตทั้งหมดเราต้องการให้ทุกคนได้เก็บ
และให้ทุกคนได้ใช้สเต็มเซลล์ของตัวเราเองมันเป็น personalized medicine เพราะสุดท้ายจริงๆอ่ะสูงสุดของชีวิตคือร่างกายเราเองร่างกายซ่อมแซมตัวเราเองวันนี้ถ้าเราไปเอาไตของคนอื่นมาเนี่ยเราก็ต้องทานยากดภูมิต้านทานตลอดชีวิตแต่ถ้าเราสามารถที่จะสร้างไตของตัวเราเองได้เราจะเป็นคนปกติเลย เก็บยังไงเจ็บไหม ครับผม เก็บแล้วไปไหน ซอสที่สำคัญที่ระดับโลกเขาเก็บกันและจริงๆก็คือจากไขมันเราขอแค่50 กรัมก็พอแล้วการดูดเนี่ยจะเป็นการดูดเพียงแค่แผลแค่ 2-3 มิลเท่านั้นเองเข็มแคนูล่าในการดูดก็คือเท่าหลอดยาคูใช่ดูดไขมันแทบไม่รู้สึกเลยแล้วก็คุยกับหมอได้ตลอดเวลา ไม่ต้อง ครึ่ ส ชั่วโม ล ก็ บ เสร็จแล้วไม่ต้องสลบเลย แต่ถ้าแม่อยากหลับก็หลับได้นะครับ จะได้ไม่ตกใจอย่างเงี้ย เก็บปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่ห้องแลบเพื่อทำการคัดแยกสเต็มเซลล์ออกมาจากเนื้อเยื่อไขมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าสู่กระบวนการของการทำโคลนนิ่งก๊อปปี้มันขึ้นมาตัวที่แข็งแรงเท่านั้นถึงอยู่รอดได้มันเป็นการคัดสรรตามธรรมชาติทั้งหมดเพราะฉะนั้น 100% ของเซลล์ของแม่ที่เราเก็บไว้ให้จะเป็นเซลล์ที่แข็งแรงสูงสุดในร่างกายเพียงแค่เก็บ20 ล้านเซลล์เราก็สามารถเพิ่มไปเป็นหมื่นล้านเซลล์ได้แล้วซอสสำคัญที่สุดในโลกต่อไปคือเอามาจากรกหรือจากไขมันนี่แหละครับยิ่งอายุน้อยยิ่งดีมากๆใช่ ก็ได้อยู่แล้วเนาะ ก็ได้เหรอ สมมติมิ้นมีลูกมิ้นก็เก็บให้ลูกมิ้นใช่ไหม ใช่ครับ มิ้นเอาของลูกมิ้นมาใช้แล้วไหม จริงๆแล้วศักยภาพเซลล์ของหลานเนี่ยดีกว่าแม่เยอะ แต่เซลล์ของหลานเราจะไม่ได้คำว่าสร้าง เราจะได้คำว่าฟื้นฟูกับแค่ซ่อมเท่านั้นเซลล์ของแม่เท่านั้นที่จะสามารถแปลไปเป็นเซลล์หัวใจเซลล์สมองเซลล์ตับเซลล์ไตแม่ได้ ดีใจไหมหมอมามาดีใจไหมที่มิ้นจะมอบของขวัญที่อยู่กับม้าตลอดไปเพื่อให้ม้าอยู่กับมิ้นถึง120 ปี วันนี้คือดูดได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับผม ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอคะ ก็ครึ่งชั่วโมงครับผม แล้วก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารด้วย ด้วยความที่เป็นโรคกตัญญูค่ะมิ้นบอกเลยว่ามิ้นส่งมาเข้าไปก่อนแต่นั้นเดี๋ยวมาขึ้นไปตรวจเลือดเราไปตรวจเลือดกันแล้วก็ปฏิบัติการเก็บสเต็มเซลล์เพื่อความแข็งแรงของแม่และแม่ได้อยู่กับมิ้นไปยาวนานตลอดช่วงการประวัติศาสตร์ดีไหมคะ จะดีใจดีไหมเนี่ย ไปค่ะวัดน้ำหนักส่วนสูงกันก่อนนะคะชิวเปล่าสบาย ความดันสูงนิดนึงนะคะ คุณแม่ตื่นเต้นหรือเปล่า มันตื่นเต้นแหละเราอ่ะตื่นเต้นแหละ ก็เมื่อกี้พอขึ้นมานะคะก็จะมีการเซ็นสัญญาหลังจากนั้นขึ้นมาก็จะวัดความดันเข้าห้องไปตรวจเลือดให้น้ำเกลือแล้วก็พร้อมดูดไขมัน enjoy ออกมา enjoy ตอนนี้แม่อยู่ในห้อง ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักมาจากในห้องด้วยมันข้างในเป็นยังไงบ้างคะจัน ไม่น่ากลัวที่คิด ชิลเลยปะ สบาย สบายแม่ชิลมากขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่คุณหมอบอกคุณแม่ไม่เจ็บเลยเหรอ คุณหมอยังสงสัยเห็นปะแม่จ๋าเสร็จแล้วนะคะทุกอย่างเรียบร้อยค่ะสนุกไหมแม่ จัง ครับ คุยหน่อย ออกซิงเกิลเมื่อไหร่พี่ เดี๋ยวละ เกือบออกอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอ้อย่าดีกว่าครับ เพลงเชือกวิเศษ มา ฉันไม่ใช่เชือกวิเศษ นางคู่พิเศษ ทางการลูกวันค้างจ้ะ มาแล้ว ก่อนจากกัน คืนนั้นของเราไม่งอแขนเนาะเดี๋ยวได้เนี่ยมาละได้ดีมากเลยค่ะใส่หน่อย โอ้ทำไมแม่ฉันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะสบาย ค่อยๆเดินนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเดียวที่เจ็บนะจ๊ะก็ฉีดยาชาได้เดียวเรียบร้อยนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ พยายามเข้มแข็งมาหน่อยอันนี้พอฉีดแล้วขาก็จะไม่รู้สึกเลยปะคะ อันนี้ไม่รู้สึกเฉพาะที่ค่ะ ที่ขายังกระดิก อ๋อ ได้ค่ะ ที่มือกระดิกได้ ถ้าขากระดิกไม่ได้คือให้บอกคุณหมอด้วย มันมีเพลงอะไรที่เกี่ยวกับการดูดปะ
มีดูไม่ดู ดูไม่ดู นี่คือตอนเก็บไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ นอกจากก้นที่หายไปแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ เห็นบอกคนล็อกคิกคักคิกคักคิกคักเดี๋ยวตอนเนี้ยไขมันเราจะเดินทางไปเพาะให้โตอีกประมาณ20 กว่าวัน พักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราตามไปที่แลบกัน นั่งหลับเลย นี่คือเซลล์ฉันซูมเข้าไปโอ้เซลล์ที่แสนสวยงาม อันนี้คือเซลล์ที่กำลังจะเบ่งแล้วก็แตกตัวออกลูกออกหลานเป็น2เซลล์ออกมาก็จะเป็นอันนี้ ออกมามันก็จะเนี่ยครับกำลังแยกออกเป็น2เซลล์ นี่คือเซลล์ของแม่ฉันทำยังไงก็ได้ให้ดูไม่สวยเท่าฉัน เซลล์ผู้สูงวัยนะคะก็จะฉีกๆนิดนึง มันก็จะตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็แบ่งตัวน้อยกว่า ๆ ตัวน้อย นี่คือของเด็กอะแน่นมาก โอ้โห นี่คือเซลล์เด็กเบบีเลยใช่ไหมคะเพิ่งเกิด ใช่ใช่ครับ อันนี้คือ1เซลล์ที่กำลังจะแบ่งใช่ไหมอันนี้คือกำลังจะแยกออกเป็น2เซลล์แล้ว ตอนนี้ก็เดือนนิดๆแล้วประมาณสเต็มเซลล์ของเราเติบโตเต็มที่พร้อมถูกจัดเก็บในธนาคารสเต็มเซลล์แล้ว วันนี้มินก็เลยพาหมามาที่ Medis Cell Bank Treasury นะคะ เราจะได้เห็นวิธีการของเขาเอาสเต็มเซลล์ของเราใส่ลงไปในถังแบบไนโตรเจน เพื่อเก็บรักษาไว้อีก 60 ปีข้างหน้า แม่ได้อยู่กับมินไปตลอดช่วงการประวัติศาสตร์เรานัดเขาไว้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีครับ ให้คุณหมอแนะนำตัวกับ ผมดรธนัทคุณการชนาวันครับ เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่สายงานห้องปฏิบัติการครับ วันนี้มาให้วินดู ครับ ดูเซลล์ของวิน เซลล์วินอยู่ไหนนะคะตอนนี้ อ๋อเพิ่ง ซลล์ เอาลงถังไปเมื่อ อ 2-3 วันที่ผ่านมา เราครับวินขอดูได้ไหมคะ ก็ได้ครับ อันนี้คือห้องอะไรคะเนี่ย ห้องเก็บเซลล์ครับ Cryo Storage ครับ เก็บไม่มีทั้งหมดกี่เซลล์คะใน คือ นี้ ห้องนี้ถูกดีไซน์มาสำหรับ 40 ถัง ถังหนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เคส โอ้โหเยอะอย่างนั้นเลยเหรอคะ เราเข้าไปดูเลยได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ครับ เชิญครับ นี่คือคุณหมอเปลี่ยนชุดมาแล้ว อันนี้จะไปออฟเล็ตที่ไหน จริงๆแล้วจะทำกับข้าวด้วย ใช่สินี่คือชุดอะไรคะเนี่ย อันนี้คือการนี่คือไนโตรเจนโดนตัว ถังนี้มันทำงานยังไงคะ คุณมิ้นเคยใช้แก้วเยติกไหมฮะ เคยค่ะ ตัวมันเองคล้ายๆแก้วเยติกก็คือเป็นแก้วสุญญากาศก็จะหล่อด้วยไนโตรเจนเหลวที่อยู่ตรงก้นถัง ตัวเซลล์ของลูกค้าเนี่ยครับก็จะลอยอยู่บนไอของลิควิดไนโตรเจน ไม่โดนน้ ไม่โดนน้ำถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งมีปัญหาแตกหรืออะไรเนี่ยครับ มันก็จะปลอดภัยกับคนทั้งหมดเลย ำเย็นขนาดไหนคะเนี่ย ก็ประมาณ-190นะครับถึง-195 จะทำยังไงให้มันแบบอยู่ที่อุณหภูมินี้ตลอดอะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ 3 จุดครับ ตรงก้นถัง ตรงกลางถัง แล้วก็ตรงปากถังครับ ตัวถังเองเนี่ยครับจะมอนิเตอร์ตัวก้นถังกับตรงกลางถัง ส่วนของตรงปากถังเนี่ยเราจะใช้ Data Logger ที่เป็น Third Party ถ้ามันอุณหภูมิปากถังเนี่ยมันตกปุ๊บเขาจะส่ง SMS หรือเขาโทรหาทางแลบก่อน มาเปิดด้วยความว่าเราโอ้โหเราดูคอนโดมิเนียมนะคะของเราโอ้โหมันนี่เลยโอ้ยไงโอ้ อันนี้คือเซลล์ของคุณมิ้นครับอยู่ทางนี้ครับ อันนี้คือเซลล์ของคุณแม่ ตอนนี้ของคุณมิ้นเสร็จแล้ว ของคุณแม่ยังไม่เสร็จ ไม้ไม่ใส่มาแก่มันต้องใช้เวลานานในการเพาะขอโทษนะครับ ผมเลยครับ อันนี้คือคอนโดมิเนียมราคา150,000ที่นี่คือตารางเมตรแพงประมาณนึงนะ ครับ ถ้าตารางเป็น150,000 บาทอยู่ได้
60 ปี ครับ แล้วก็ต่ออายุเราไปได้เรื่อย ครับผม ๆคุ้มมากๆ ได้ครับได้ครับ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเก็บสเต็มเซลล์เนาะถือว่าเป็นโปรเซสที่ง่ายมากๆ ใช้เวลาเข้าไปทำแบบจริงๆ คือไม่ถึงครึ่งวันนะเนาะไม่ต้องอดข้าวอดน้ำไปถึงก็คือตรวจเลือดซักประวัตินิดหน่อย แล้วก็ดูดไขมันได้เลยคือรวดเร็วมากๆ แล้วก็การทำสเต็มเซลล์นะคะก็ใช้งบ 150,000 บาทค่ะ ฟังดูแพงนะจริงๆแล้วคุ้มมาก เพราะมันคือการเก็บอะไหล่ไว้ในอนาคตข้างหน้าประมาณ60 ปี ที่ม้าชอบมากเลยนะ เออ เผื่อม้าจะไว้รักษาอัลไซเมอร์ เพราะว่างานวิจัยต่อไปเขาบอกว่ามันน่าจะช่วย ใช่ เรื่องนี้ ใช่ ได้ด้วย เพราะว่าจริงๆมันใช้สำหรับซ่อมเนาะสร้างแล้วก็ฟื้นฟูคือมันดีมากๆนะคะ จริงๆ ครั้งนี้ต้องขอบคุณแม่มากที่เป็นสปอนเซอร์ ขอบคุณเมดิสนะคะ ที่ทำให้โปรเซสทุกอย่างราบรื่น และที่สำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณความกตัญญูของมิน และเพื่อเฉลิมฉลองความกตัญญูนี้นะคะ มินมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้หม่ามามอบให้มิน ลูกกตัญญูแห่งปี 2021 ถึง 2081 โอ้โห